ต่อไปเราจะนำแนวคิดเรื่อง FDI มาประยุกต์ใช้กับเศรษฐกิจไทยกันนะคะจะไปกันเลยค่ะ 자, 이제 우리는 FDI의 개념을 태국 경제에 적용해 보도록 하겠습니다. 자, 가보시죠. ที่ผ่านมาเราไม่ได้มอง FDI ว่าเป็นเพียงการไหลเข้าของเงินทุนจากต่างประเทศเท่านั้นนะคะ 지금까지 우리는 FDI를 단순한 외국 돈의 유입이 아니라 แต่เราหมายว่าเป็นประเด็นว่าทุนต่างชาติเข้ามาอยู่ภายในเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งแล้วไปเชื่อมโยงกับการจ้างงานรายได้เทคโนโลยีหวังสู้ประทานและโครงสร้างอุตสาหกรรมอย่างไรนะคะ 외국 자본이 한 나라의 경제 안에서 어떤 고용, 소득, 기술, 공급망, 그리고 산업 구조와 연결되는가의 문제로 살펴보았습니다. ถ้าอย่างนั้นในกรณีของเศรษฐกิจไทยทำไมคำถามนี้จึงสำคัญล่ะคะ 그렇다면 태국 경제에서는 이 질문이 왜 중요할까요? คำถามสำคัญคือข้อนี้นะคะ 핵심 질문은 바로 이것입니다. ทำไมประเทศไทยจึงกลายเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทุนต่างชาติให้ความสนใจในฐานะแรงลงทุนนะคะ 태국은 왜 동남아시아에서 외국 자본이 주목하는 중요한 투자처가 되었을까요? ในสเต็ปนี้เนี่ยเราจะไม่อ่านประเทศไทยเพียงในฐานะประเทศท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ 이번 스텝에서 태국은 단순한 관광 국가가 아니라 แต่เราจะอ่านประเทศไทยในฐานะแรงลงทุน FDI ที่สำคัญซึ่งทุนต่างชาติเข้ามาเชื่อมโยงกับโครงสร้างเศรษฐกิจจริงภายในประเทศไทยนะคะ 외국 자본이 실제 태국 경제 구조 안으로 들어오는 FDI의 중요한 투자처로 읽어보겠습니다. เมื่อหลายคนนึกถึงประเทศไทยก็มักจะนึกถึงการท่องเที่ยวอาหารโรงแรมการนวดสถานที่พักผ่อนและภาคบริการก่อนนะคะ 많은 사람들은 태국을 떠올릴 때 관광, 음식, 호텔, 마사지, 휴양지, 그리고 서비스업을 먼저 생각합니다. แน่นอนว่าภาพหลักนี้ไม่ได้ผิดนะคะเพราะในเศรษฐกิจไทยเนี่ยการท่องเที่ยวและภาคบริการเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญมากค่ะ 물론 이 관광 이미지는 틀린 것이 아닙니다. 왜냐하면 태국 경제에서 관광과 서비스 영역은 매우 중요한 영역이기 때문입니다. แต่ถ้าเรามองประเทศไทยเพียงว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวก็ยังไม่เพียงพอนะคะ 하지만 태국을 단순히 관광 국가로만 보면 부족합니다. ประเทศไทยยังเป็นพื้นที่ที่ทุนต่างชาติเข้ามาและเกิดฐานการผลิตและเกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆด้วยนั้นนะคะ 태국은 외국 자본이 들어오고 생산 기반이 형성되고 새로운 산업 투자가 일어나는 투자 거점이기도 합니다. กล่าวคือแม้ประเทศไทยจะมีภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวและภาคบริการที่เด่นชัด 즉 태국은 관광과 서비스업 이미지가 강하지만 แต่เบื้องหลังภาพหลักนั้นยังมีโครงสร้างด้านการผลิตและการลงทุนทางอุตสาหกรรมที่ทุนต่างชาติเข้ามาเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจจริงอยู่ด้วยนั้นนะคะ 그 이미지 뒤에는 외국 자본이 실제 태국 경제 구조 안으로 들어오는 제조업과 산업 투자 구조가 함께 존재합니다. ดังนั้นเวลาที่เรามองประเทศไทยเราไม่ควรมองเฉพาะประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวแต่เราควรมองประเทศไทยในฐานะแรงลงทุนไปพร้อมกันนะคะ 그래서 우리는 태국을 볼 때 여행지로서의 태국만이 아니라 투자처로서의 태국도 함께 보아야 합니다. หนึ่งในเหตุผลที่ประเทศไทยกลายเป็นแหล่งลงทุนของทุนต่างชาติคือประเทศไทยเนี่ยมีฐานการผลิตมาเป็นเวลามานานแล้วนะคะ 태국이 외국 자본의 투자처가 된 이유 중 하나는 태국이 오래전부터 제조업 기반을 가지고 있었기 때문입니다. สถานที่เห็นได้ชัดได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และการแปรรูปอาหารและนิคมอุตสาหกรรมนะคะ 대표적인 분야는 자동차, 부품, 전자, 식품 가공, 그리고 산업 단지와 같은 영역입니다. โดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นใช้ประเทศไทยเป็นฐานสำคัญในการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนมาเป็นเวลานานนะคะ 특히 일본 기업들은 오랫동안 태국을 자동차와 부품 생산의 중요한 거점으로 활용해 왔습니다. สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร 이 말은 무엇을 뜻할까요? หมายความว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการบริโภคและการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวนะคะ 태국은 단순히 소비와 관광만으로 움직이는 경제가 아니라 แต่มีพื้นฐานทางอุตสาหกรรมที่ทำให้บริษัทต่างชาติสามารถสร้างฐานการผลิตได้นั้นนะคะ 즉 외국 기업이 생산 기반을 만들 수 있는 산업적 토대를 가지고 있다는 뜻입니다. มีโครงสร้างที่สามารถตั้งโรงงาน 공장을 세우고 จ้างแรงงานในพื้นที่ 현지 노동자를 고용하고 จัดหาชิ้นส่วน 부품을 조달하고 เชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์และผลิตสินค้าได้อยู่แล้ว 물류를 연결하고 제품을 생산할 수 있는 구조가 이미 존재한다는 것입니다. ฐานการผลิตเช่นนี้จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ทุนต่างชาติสามารถเข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้ไหนนะคะ
이러한 제조업 기반은 외국 자본이 태국으로 들어올 수 있는 중요한 조건이 됩니다. 자, 계속해서 이어나가 보도록 하겠습니다. 스텝 6입니다. 자, จะไปกันเลยค่ะ อย่างไรก็ตามในช่วงหลังทิศทางของ FDI ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงอุตสาหกรรมการผลิตแบบดั้งเดิมเท่านั้นนะคะ 하지만 최근에는 FDI의 방향이 전통적인 제조업에만 국한되지 않습니다. ไม่เพียงแต่อุตสาหกรรมเดิมเช่นรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์การแปรรูปอาหารและชิ้นส่วนเท่านั้น 자동차와 부품, 전자, 식품 가공 같은 기존 사업뿐만 아니라 แต่ยังรวมถึงอุตสาหกรรมใหม่นะคะเช่นรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ส่วนข้อมูลบริการคลาวด์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลซึ่งเป็นสาขาที่ทุนต่างชาติให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ 전기차, 배터리, 데이터 센터, 클라우드 서비스, 스마트 전자, 그리고 디지털 인프라와 같은 새로운 산업 분야에서도 외국 자본의 관심이 커지고 있습니다. กระแสนี้มีความสำคัญมาก 이 흐름은 매우 중요합니다. เพราะมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นฐานการผลิตต้นทุนต่ำเท่านั้น 왜냐하면 태국이 단순한 저비용 생산 기지로만 머무는 것이 아니라 แต่กำลังวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นแหล่งลงทุนสำหรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตและโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยนั้นนะคะ 오히려 태국은 스스로를 미래 산업과 디지털 경제 인프라의 투자처로 포지셔닝하고 있습니다. ดังนั้นเมื่อเรามอง FDI ของไทยในปัจจุบันนี้การคิดถึงแค่โรงงานอย่างเดียวจะไม่เพียงพอนะคะ 따라서 오늘날 태국의 FDI를 볼 때 공장만 생각하는 것으로는 충분하지 않습니다. เราต้องมองรวมถึงโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ ส่วนข้อมูลบริการคลาวด์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลไปพร้อมกันด้วยกันนะคะ 우리는 전기차 생산 시설, 배터리 관련 투자, 데이터 센터, 클라우드 서비스, 스마트 전자 산업, 그리고 디지털 인프라까지 함께 살펴보아야 합니다. สิ่งนี้หมายความว่าสำหรับทุนต่างชาติเนี่ยประเทศไทยถูกอ่านว่าเป็นทางพื้นที่ที่สามารถผลิตได้และพื้นที่เศรษฐกิจที่สามารถเชื่อมต่อกับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้ในเวลาเดียวกันนะคะ 이것은 외국 자본의 관점에서 태국이 생산할 수 있는 공간이면서 동시에 미래 산업과 연결할 수 있는 경제 공간으로 읽히고 있다는 뜻입니다. 자, 계속해서 가보겠습니다. 자, ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับแนวคิดของ BUI ก่อนนะคะ 여기서 먼저 BUI라는 개념을 짚고 넘어갈 필요가 있습니다. เมื่อเราพูดถึง FDI หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเรามักจะคิดเพียงว่าบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ FDI, 즉 외국인 직접 투자에 대해 말할 때 우리는 흔히 외국 기업이 어느 한 나라에 들어와 직접 투자한다는 것만 생각하기 쉽습니다. แต่ในความเป็นจริงการที่ทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในประเทศหนึ่งไม่ได้เกิดจากความสนใจของบริษัทต่างชาติฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ 하지만 실제로 외국 기업이 한 나라에 들어와 투자하는 것은 외국 기업의 한쪽의 관심으로만 이루어지는 것이 아닙니다. แต่ยังเกี่ยวข้องกับว่าประเทศผู้รับการลงทุนให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมใดและมีสิทธิประโยชน์แบบใดและออกแบบสภาพแวดล้อมการลงทุนให้กับนักลงทุนต่างชาติอย่างไรนะคะ 또한 투자를 받아들이는 국가가 어떤 산업을 중시하는지, 어떤 혜택을 제공하는지, 그리고 투자자들이 투자할 수 있도록 어떤 방식으로 투자 환경을 설계해 주는지까지도 관련되어 있습니다. ในกรณีของประเทศไทยเนี่ยหน่วยงานสำคัญที่ทำหน้าที่นี้ก็คือ BUI นะคะ 태국에서 이 역할을 담당하는 대표적인 기관이 바로 BUI입니다. BUI ย่อมาจาก Board of Investment หรือในภาษาไทยก็คือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะคะ BUI는 Board of Investment의 약자로 태국어로는 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน 즉 태국 투자청 또는 태국 투자진흥위원회 사무국을 의미합니다. หน่วยงานนี้มีบทบาทในการส่งเสริมในการลงทุนโดยให้สิทธิประโยชน์แก่นักลงทุนต่างชาติในหลายด้านนะคะเช่นสิทธิประโยชน์ทางภาษีการนำเข้าเครื่องจักรการใช้ที่ดินการขอวีซ่าได้ไปอนุญาตทำงานรวมถึงการจัดตั้งนิติบุคคลนะคะ 이 기관은 외국 기업이 태국에 투자할 때 세제 혜택, 토지 사용, 기계 소입, 그리고 비자와 노동 허가, 그리고 법인 설립 등등 여러 측면에서 투자 인센티브를 제공하는 역할을 합니다. ดังนั้น BUI จะไม่ใช่เพียงหน่วยงานราชการทั่วไปนะคะ 따라서 BOI는 단순한 행정기관이 아닙니다. แต่เป็นสัญญาณเชิงนโยบายที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยต้องการส่งเสริมอุตสาหกรรมใดนะคะ BOI는 태국 정부가 어떤 산업을 전략적으로 키우고 싶은지, ต้องการดึงดูดทุนต่างชาติประเภทใด
어떤 외국 자본을 유치하고 싶은지 และต้องการวางตำแหน่งประเทศไทยให้เป็นแหล่งลงทุนแบบใด 그리고 태국을 어떤 투자처로 포지셔닝하고 싶은지를 보여주는 정책적 신호라고 볼 수 있습니다. 자, 계속해서 이어가 보시도록 하겠습니다. แล้วต่อมานะคะเรามาสรุปประเด็นสำคัญของสแตมป์ดีกว่านะคะจะไปกันเลยค่ะ 네, 이번 스텝 6 네, 핵심 내용 정리해 보도록 하겠습니다. จะไปกันเลยค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวและภาคบริการที่เด่นชัดนะคะ 태국은 관광과 서비스업 이미지가 뚜렷한 나라입니다. แต่เราไม่สามารถอธิบายเศรษฐกิจไทยได้ด้วยภาพลักษณ์นั้นเพียงอย่างเดียวนะคะ 하지만 그 이미지 하나만으로 태국 경제를 설명할 수는 없습니다. ประเทศไทยมีฐานการผลิตเชื่อมโยงกับตลาดเอเชียและดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศผ่าน BOI ด้วยนั้นนะคะ 태국은 생산 기반을 가지고 있고 아세안 시장과 연결되어 있으며 BOI를 통해 외국인 투자를 유치해 왔습니다. อีกทั้งในช่วงหลังยังได้รับความสนใจในฐานะแหล่งลงทุนของอุตสาหกรรมใหม่นะคะ 또한 최근에는 신산업 투자처로서도 관심을 받고 있습니다. เช่นรถยนต์ไฟฟ้าศูนย์ข้อมูลคลาวด์และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนะคะ 예를 들어 전기차, 데이터 센터, 클라우드, 그리고 디지털 인프라 등이 있습니다. ดังนั้นประเทศไทยจึงไม่ใช่เพียงเป็นที่ที่ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว 따라서 태국은 단순히 외국인이 여행하러 들어오는 공간만이 아닙니다. แต่เป็นแผนที่เศรษฐกิจที่ทุนต่างชาติเข้ามาเชื่อมโยงกับการผลิตและโครงสร้างอุตสาหกรรมใหม่นะคะ 오히려 외국 자본이 생산과 산업 구조 안으로 들어와 연결되는 경제 공간입니다. นี่คือเหตุผลที่เราควรอ่านเศรษฐกิจไทยผ่านมุมมองของ FDI นะคะ 이것이 바로 우리가 태국 경제를 FDI의 관점에서 읽어야 하는 이유입니다. ประโยคสำคัญของวันนี้ก็คือประโยคนี้ 오늘의 핵심 문장은 바로 이것입니다. ประเทศไทยไม่ใช่เพียงประเทศท่องเที่ยวเท่านั้น 태국은 단순한 관광 국가만이 아닙니다. แต่เป็นแหล่งลงทุน FDI ที่สำคัญนะคะ 오히려 FDI의 중요한 투자처입니다. ซึ่งเกิดจากฐานการผลิตและความเชื่อมโยงกับเอเชียนและนโยบายดึงดูดการลงทุนของ BOI และการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ที่ประกอบเข้าด้วยกันนะคะ 이는 생산 기반, 아세안과의 연결성, BOI의 투자 유치 정책, 그리고 신산업 투자가 함께 결합되면서 만들어진 것입니다. แต่ตรงนี้มีคำถามต่อไปเกิดขึ้น 하지만 이 부분에서 질문이 하나 더 생깁니다. ถ้าประเทศไทยเป็นแหล่งลงทุนที่ทุนต่างชาติเข้ามาสำหรับทุนต่างชาติเนี่ยประเทศไทยคือพื้นที่แบบใดกันแน่ 태국에 외국 자본이 들어오는 투자처라면 외국 자본에게 태국은 과연 어떤 공간일까요? เป็นเพียงฐานการผลิตสำหรับตั้งโรงงานหรือไม่ 단순히 공장을 세우는 생산 기지일까요? หรือเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวเข้ามาบริโภค 아니면 관광객이 소비하는 여행지일까요? หรือเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยรักษาตัวพักผ่อนใช้ชีวิต และเลือกคุณภาพชีวิตของตนเอง 혹은 외국인이 머물고 치료받고 쉬고 생활하며 삶의 질을 선택하는 공간일까요?ในสเต็ปถัดไปเราจะไม่มองประเทศไทยผ่านภาพลักษณ์เดียว 자, 다음 스텝에서는 태국을 하나의 이미지로만 보지 않고 แต่จะอ่านประเทศไทยในฐานะพื้นที่เศรษฐกิจที่มีหลายมิติซ้อนถัดกันทั้งพื้นที่ของการผลิตและการท่องเที่ยวและการบริโภคและการใช้ชีวิตนะคะ 생산의 공간, 관광의 공간, 소비의 공간, 삶의 공간이 겹쳐 있는 복합적인 경제 구조로 읽어보도록 하겠습니다. กล่าวคือคำถามของสเต็ปถัดไปก็คือคำถามนี้นะคะประเทศไทยคือโรงงานแหล่งท่องเที่ยวหรือจะพื้นที่ของการใช้ชีวิตกันแน่ 태국은 공장인가, 관광지인가, 아니면 삶의 공간인가? 자, 이 질문 그대로 스텝 7 넘어가 보도록 하겠습니다. 자, 스텝 7 가보시죠. จะไปกันเลยค่ะ